เวลาที่มีปัญหากับเพื่อนเราทำอย่างไรโกรธเสียใจอยากเคลียร์หรือลงเอยด้วยการต่างคนต่างอยู่ไม่พูดกันมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวเราทุกคนมีจุดอ่อนที่รอให้ใครหลายๆคนมาเติมเต็มการทะเลาะกันไม่ใช่ปัญหาใครถูกใครผิดแต่เป็นเรื่องของการมองคนละมุมและต่างยืนกรานในมุมที่ตัวเองมองว่าถูกต้องคนที่ทักษะทางสังคมน้อยไม่ใช่คนที่โง่กว่าคนอื่นแต่เป็นคนที่ยึดถือมุมมองของตนว่าถูกต้องที่สุดสิ่งเดียวที่จะทำให้เราเข้าใจกันได้คือไปลองยืนในมุมมองที่เขามองลองเปิดใจกว้างๆทำใจหลวมๆสังเกตรับฟังทำความเข้าใจแล้วลองปรับที่ใจเราดูลองเอาใจเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราเปิดรับความต่างมาเติมเต็มแล้วเราจะเห็นว่าหลายเรื่องที่เราทะเลาะกันเริ่มจากเรื่องเล็กๆที่ไม่มีใครยอมใคร